บ่อยครั้งที่ผมตื่นขึ้นมาแล้วรู้สึกว่ายังไม่พร้อมที่จะทำอะไรตอนนี้ที่ผมทำได้ก็เพียงยืนเหม่อมองไปข้างนอกแต่ไม่ว่ายังไงผมก็ยังคงต้องดูแลร่างกายของผมให้ดีเพราะถ้าสุดท้ายเกิดอะไรขึ้นมากับตัวผมมันก็คงจะโทษใครไม่ได้นอกจากตัวของผมเองและผมคงไม่ต้องมานั่งเสียใจว่าทำไมในตอนนั้นถึงไม่ทำให้ดีกว่านี้และนั่นคงเป็นสิ่งแรกที่ผมจะทำในวันนี้ การวิ่งไปเรื่อยๆอย่างช้าๆมันน่าแปลกตรงที่ว่ายิ่งผมวิ่งมานานเท่าไหร่มันก็ยิ่งเหมือนกับว่าผมมีพลังมีเรี่ยวแรงขึ้นมาแต่ว่าความจริงนั่นเป็นเพียงสิ่งที่ใจของผมรู้สึกส่วนขาของผมมันเริ่มไม่เอาด้วยกับผมแต่เมื่อพักได้พอหายเหนื่อยผมก็จะไปจากที่นี่ก่อนกลับผมเจอกับเพื่อนร่วมเส้นทางของผมเราได้เจอกันเฉพาะในเวลานี้แต่ความรู้สึกดีๆที่เวลามองดูมันแล้วก็ช่วยให้ผมผ่อนคลายไปได้ทั้งวัน กว่าจะรู้ตัวอีกทีผมก็มาอยู่ที่นี่สถานีรถไฟสนามชัยบางทีแถวๆนี้อาจมีอะไรให้ผมทำหลังจากหยุดดูแผนที่ไม่นานผมก็พอจะนึกออกว่าต้องเดินทางต่อไปอย่างที่ไหนสถานที่ที่มีความทรงจำของใครสักคนที่เคยมีคนเรียกชื่อกันไม่ได้สวยงามแต่เรียบง่ายผมคิดว่าผมจะไปในที่แบบนั้น เวลาที่เดินไปตามถนนที่มีเรื่องราวหรือภาพของความทรงจำภาพในแบบที่ผมเคยเห็นในหนังสือเก่าๆตอนนี้มันก็ให้ความรู้สึกว่าผมเองก็เป็นส่วนหนึ่งในภาพถ่ายใบเก่าพวกนั้นผมเห็นสิ่งที่มีคุณค่ามากมายเพียงแต่ไม่ได้มีราคาแต่อย่างนั้นฝรั่งมังค่ากลับเดินทางมาจากสถานที่แสนไกลเพียงเพื่อได้ชื่นชมในเวลาใกล้เที่ยงวันแบบนี้ผมไม่สามารถทนสู้กับความร้อนได้เลยต้องหาอะไรที่เย็นๆดับความร้อนสักหน่อย ไหนๆก็ไหนๆแล้วร้านอาหารข้างทางคือตัวเลือกสำหรับผมในเที่ยงวันนี้เหมือนจะเป็นเส้นทางที่เร็วที่สุดที่ผมจะข้ามฝั่งของแม่น้ำเจ้าพระยาที่ผมมองเห็นฝั่งตรงข้ามแต่ไม่สามารถนั่งรถหรือเดินไปได้โดยง่ายจากจุดที่ผมอยู่ผมจ่ายเงินค่าบริการเรือโดยสารข้ามฝั่งที่ท่าช้างในราคาเพียง5 บาทและกับการได้นั่งเรือชมบรรยากาศเก็บภาพความทรงจำและเรื่องราวจินตนาการถึงเรื่องราวดีๆก่อนที่เรือจะไปยังอีกฝั่ง เมื่อมองไปยังคลื่นน้ำข้างล่างสายลมร้อนที่พัดมาและความโคลงเคลงของเรือถ้าผมแยกสิ่งเหล่านี้ออกมาเป็นอย่างๆมันคงไม่ให้ความรู้สึกดีๆกับผมอย่างแน่นอนแต่พอสิ่งเหล่านี้ได้มาอยู่รวมกันแล้วมันกลับเป็นส่วนผสมที่ลงตัวของการเดินทางและในเวลาไม่นานนักผมก็ได้ข้ามมาอีกฝากฝั่งหนึ่ง ผมเริ่มเห็นสิ่งที่อยู่ตรงหน้าวัดระฆังโคสิตารามวรมหาวิหารวัดเก่าแก่ที่ถูกสร้างขึ้นมา200 กว่าปีก่อนหากถามผมว่าวัดระฆังแห่งนี้มีประวัติความเป็นมาอย่างไงผมรู้แค่เพียงว่าสถานที่แห่งนี้ท่านสมเด็จพระพุทธจารย์โตเคยปกครองเป็นเจ้าอาวาสที่วัดระฆังนี้และวัดระฆังนี้ก็ได้ให้ความรู้สึกสงบร่มเย็นแก่ผมเป็นอย่างยิ่งโดยเฉพาะเมื่อสายลมพัดผ่านทำให้เสียงระฆังน้อยใหญ่ส่งเสียงกังวานกรุงกริ่งดังสลับเบาไปมา พระประธานของวัดระฆังแห่งนี้ยิ่งมองดูแล้วก็ยิ่งให้ความรู้สึกปีติแก่ผมเป็นอย่างมากไม่ว่าเมื่อไรก็ตามเวลาที่ผมรู้สึกสับสนหลงทางขาดสิ่งยึดเหนี่ยวในหัวใจก็เหมือนกับว่ามีหนทางที่จะทำให้จิตใจที่เหมือนพายุฝนฟ้าคะนองของผมสงบเย็นลงบ้างผมเองชอบหาสถานที่แบบนี้เพื่อใช้เวลาอยู่เฉยๆนิ่งๆอยู่อย่างนั้นสักพักหนึ่ง
ซึ่งก็คงดีกว่าที่ผมจะไม่ออกไปไหนหรือทำอะไรแล้วปล่อยให้โลกนี้หมุนผมให้เป็นไปอย่างที่ใครๆต้องการ ผมได้สะดุดตาเข้ากับเรือนไทยสามหลังแฝดเรือนนี้ได้ดึงดูดให้ผมก้าวเข้าไปหายังไม่ต้องสงสัย ผมพบว่าสถานที่แห่งนี้ได้เก็บรักษาบางสิ่งบางอย่างบางสิ่งที่เป็นเครื่องย้ำเตือนความทรงจำของใครสักคนหรือความรู้จากบุคคลที่มีความสำคัญเป็นอย่างมากเป็นสิ่งที่มีค่าโดยไม่ต้องมีคำบรรยายใดๆในตัวเองและสิ่งนั้นได้ถูกเก็บรักษาเอาไว้ภายในตู้ที่วิจิตรงดงามและยิ่งเวลาผ่านไปนานเท่าไหร่ก็ไม่อาจทำให้คุณค่านั้นลดน้อยลงไปได้หากเปรียบแล้วสำหรับช่วงชีวิตที่ผ่านมาของผมเวลาที่ต้องเผชิญกับสถานการณ์ที่ทำให้ผมต้องลำบากใจผมก็จะทำเพียงแค่เดินจากมาโดยไม่พูดอธิบายอะไรมันไม่มีคำอธิบายถึงความเป็นตัวของผมให้ใครฟังเพราะสิ่งนั้นเมื่อเวลาผ่านไปทุกอย่างก็จะปรากฏขึ้นมาเองถึงเวลาที่ผมต้องไปต่อผมนึกถึงวันเก่าๆเลยตัดสินใจเดินออกไปทางด้านหลังวัดระฆังเพื่อไปยังชุมชนค้าขายที่อยู่ไม่ไกลจากสถานที่ศักดิ์สิทธิ์แห่งนี้ตลาดวังหลัง ผมเดินชมบรรยากาศด้านรวงสองฝั่งข้างทางให้ความรู้สึกถึงความซ้อนกันระหว่างภาพในอดีตกับปัจจุบันของชุมชนระแวกนี้สถานที่มันไม่เคยเปลี่ยนสิ่งเดียวที่เปลี่ยนก็คงมีแต่ตัวผมและผู้คนที่ผ่านไปมาเพราะเวลาที่เปลี่ยนไปมุมมองที่ผมเคยเห็นที่นี่เมื่อครั้งก่อนกับมุมมองที่เห็นในวันนี้คงพูดได้ว่าเป็นมุมมองจากคนละคนผมเคยมาที่นี่เพื่อมองหากระเป๋าสักใบและอาหารสักมื้อแต่ในวันนี้ที่ผมมาก็เพียงเพราะว่าผมตามหาสิ่งที่ไม่มีตัวตนสิ่งที่เรียกว่าความคิดถึงและความทรงจำเหมือนกลิ่นหอมของอะไรบางอย่างและคิวยาวเหยียดที่สะดุดตาได้พาให้ผมเข้ามาเป็นส่วนหนึ่งของร้านนี้ในวันนี้ รู้ตัวอีกทีก็ได้ขนมติดมือกลับบ้านไปเสียแล้วผมนั่งพักขอใช้เวลาสักครู่เพื่อถามตัวเองว่าสิ่งที่ได้มาในวันนี้คืออะไรบางครั้งเวลาที่ผมพบเจอเรื่องราวดีๆผมชอบที่จะรีบจดมันเอาไว้เพราะผมรู้ดีว่าบางทีตัวผมมักเผลอมองผ่านสิ่งที่ตัวเองคิดว่าไม่สลักสำคัญซึ่งนั่นอาจทำให้ผมพลาดสิ่งดีๆหลายๆอย่างไปได้แม้ว่าสุดท้ายผมจะจดบันทึกสิ่งดีๆเอาไว้มากมายแต่ถึงคราวที่ต้องใช้ผมกลับไม่เคยได้เปิดมันขึ้นมาคงถึงเวลาที่ผมต้องเดินทางกลับเพราะสำหรับวันนี้คิดว่าผมเหน็ดเหนื่อยมามากพอแล้วจึงไปรอเพื่อขึ้นเรือข้ามฝั่งจากท่าเรือวังหลังไปยังท่าช้างอีกฝั่งที่ผมจากมาผมสังเกตเห็นผู้คนที่มาใช้เรือข้ามฝั่งเพื่อข้ามแม่น้ำเจ้าพระยาไปมาวันละหลายต่อหลายรอบพวกเขามีความแตกต่างกันไปตามทางของตัวเองแต่มันจะมีอยู่บางสิ่งเสมอที่นำพาให้คนเหล่านี้มาพบเจอกันและกลายเป็นเพื่อนร่วมเส้นทางอย่างเรือที่ผมใช้ข้ามฝั่งแม้เป็นช่วงเวลาสั้นๆแต่ก็ทำให้ผมได้มองเห็นน้ำใจเล็กๆน้อยๆที่คนเหล่านี้ต่างมีให้แก่กันแม้ว่าพวกเขาไม่เคยรู้จักกันมาก่อนก็ตามในท้ายที่สุดพวกเราต่างก็แยกย้ายกันไปตามทางของตัวเองเพื่อเติมเต็มสิ่งที่ไม่สมบูรณ์ในชีวิตให้กลับคืนผมเองก็เป็นหนึ่งในคนที่ออกตามหาเรื่องราวพวกนั้นคนที่ผมเคยเป็นคนที่ครั้งหนึ่งเคยหัวเราะกับเรื่องอะไรง่ายๆคนที่ทำอะไรให้ใครๆยิ้มได้บ่อยๆผมคนนั้นได้เปลี่ยนไปนั่นจึงเป็นเหตุผลที่ผมออกเดินทางเพื่อทำสิ่งใหม่แต่ไม่ใช่เพื่อตามหาความสมบูรณ์แบบเพราะชีวิตของผมคงไม่อาจที่จะคาดหวังกับเรื่องแบบนั้นผมแค่หวังว่าจะเข้าใจตัวเองให้มากขึ้นพบกับความผิดหวังและความล้มเหลวให้มากพอที่จะไม่ต้องทุกข์ใจกับเรื่องอะไรได้ง่ายๆ